สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เป้มีสูตรขนมคลีนง่ายๆมาฝากค่ะสูตรนี้ไม่ต้องใช้เตาอบเลยค่ะเป็นสูตรขนมคลีนวีแกนคนที่แพ้กลูเตนก็ทานได้นะคะสูตรนี้แค่ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะแล้วนำไปแช่ตู้เย็นเราก็จะได้ขนมคลีนไว้ทานแล้วค่ะก่อนอื่นนะคะเป้ก็จะใช้เนยถั่วนะคะ1ถ้วยนะคะเทลงไปในชามผสมใครจะใช้เนยแอลมอนด์ก็ได้หรือว่าใครจะใช้เนยถั่วแบบละเอียดก็ได้นะคะพอดีวันนี้เป้มีเนยถั่วแบบหยาบเป้ก็จะใช้แบบหยาบนะคะขนมคลีนสูตรนี้นะคะไฮโปรตีนนะคะเพราะว่าเราใช้เนยถั่วนะคะเป็นส่วนผสมหลักค่ะแล้วก็สูตรนี้ไม่ใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะแล้วก็ไม่ใช้แป้งไม่ใช้เนยด้วยนะคะจากนั้นเป้ก็จะใส่เมเปิลไซรัปลงไปนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะเราก็จะคนส่วนผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากันค่ะใครจะไม่ใส่เมเปิลไซรัปก็ได้นะคะถ้าเพื่อนๆที่คุมน้ำตาลอยู่เนี่ยสามารถตัดเมเปิลไซรัปออกได้นะคะแต่ว่า2ช้อนโต๊ะเนี่ยกับเซิร์ฟวิ่งไซส์ที่เราจะรับประทานเนี่ยถือว่าไม่มากนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะเป้ก็จะใส่งาขาวลงไปค่ะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะจากนั้นก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะประมาณ1/4ช้อนชาถ้าเนยถั่วของเพื่อนๆเนี่ยมีเกลือผสมมาแล้วไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยขนมจะมีรสชาติที่ออกมาเค็มนะคะพอดีเนยถั่วของเป้เนี่ยไม่มีเกลือผสมนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องระวังเรื่องความเค็มนิดนึงนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่แป้งแอลมอนด์ลงไปเลยค่ะ อาจจะมีบางท่านที่สงสัยนะคะว่าอ้าวแล้วเราไม่จำเป็นต้องนำขนมไปอบหรือทำให้สุกก่อนเหรอเพราะว่าเราใช้แป้งอัลมอนด์ใช่ไหมคะส่วนมากแล้วนะคะขนมสูตรที่ไม่อบที่ใช้แป้งอัลมอนด์เนี่ยเขานิยมทานกันแบบนี้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องนำไปอบหรือว่าอะไรนอกจากเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องการย่อยค่ะถ้าบางคนมีปัญหาเรื่องการย่อยแบบอัลมอนด์ดิบหรืออะไรแบบนี้เวลารับประทานเนี่ยก็ต้องระวังนะคะแต่ส่วนมากแล้วไม่มีปัญหานะคะ ถ้าส่วนผสมของเพื่อนๆแห้งแล้วไม่สามารถปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้นะคะก็สามารถเติมเนยถั่วลงไปได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำส่วนผสมที่เราผสมแล้วเนี่ยนำไปเทใส่พิมพ์เลยนะคะให้เพื่อนๆลองด้วยกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะเวลาที่เรานำขนมออกจากพิมพ์เนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะกดขนมนะคะให้เข้ากับพิมพ์ที่เราใช้นะคะให้หน้าขนมเนี่ยเรียบเสมอกันนะคะหลังจากที่เราเกลี่ยขนมให้เรียบแล้วก็กดให้แน่นแล้วนะคะเป้ก็จะลองยกออกจากพิมพ์เล็กน้อยค่ะเพราะเวลาที่เราเทช็อกโกแลตลงไปเนี่ยเราจะได้นำออกจากพิมพ์ง่ายๆนะคะช็อกโกแลตที่ใช้ในวันนี้ก็คือดาร์กช็อกโกแลตแบบชูการ์ฟรีนะคะเป้ก็จะใช้ประมาณครึ่งถ้วยนะคะจากนั้นก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยนมแอลมอนด์นะคะ จากนั้นก็จะนำไปไมโครเวฟนะคะประมาณ1นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็จะคนส่วนผสมของช็อกโกแลตเนี่ยให้เข้ากันนะคะกับนมแล้วก็น้ำมันมะพร้าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมต้องใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปก็คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้ช็อกโกแลตของเราเนี่ยเซตตัวได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็จับตัวกันเป็นแผ่นได้ดีขึ้นนะคะแต่ถ้าจะไม่ใส่ก็ได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะราดตัวช็อกโกแลตซอสเนี่ยค่ะลงไปบนขนมเลยนะคะแล้วก็เกลี่ยให้เรียบนะคะตอนนี้เตาอบที่บ้านเป้เสียมาสักพักแล้วนะคะเป้ก็ส่วนมากเมนูที่ลงนี้ก็คือจะไม่ค่อยได้ใช้เตาอบนะคะช่วงนี้ก็สั่งเตาอบไปเป็นอาทิตย์แล้วค่ะก็ยังไม่ได้ของเลยได้เตาอบมาเมื่อไหร่เรามาอบขนมกันต่อนะคะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำขนมเนี่ยไปแช่ในช่องฟรีซหรือช่องแข็งนะคะประมาณ2ชั่วโมงนะคะหรือว่าจนกว่าขนมของเราเนี่ยจะเซ็ตตัวหรือว่าช็อกโกแลตข้างบนเนี่ยจะเซ็ตตัวนะคะจากนั้นเราก็จะนำออกจากช่องฟรีซเลยค่ะแล้วก็นำออกจากพิมพ์แล้วก็นำมาตัดนะคะแต่ถ้าขนมของเพื่อนๆเนี่ยแข็งเกินไปเกินกว่าที่จะตัดก็นำออกมาไว้ที่อุณหภูมิห้องสัก15นาทีเขาก็จะสามารถตัดได้แล้วนะคะก็มาตัดดูขนมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงเห็นไหมคะเพื่อนๆว่าทำง่ายมากๆแล้วขนมก็อร่อยมากๆด้วยนะคะทานกับชากาแฟร้อนๆตอนเช้าหรือตอนบ่ายนะคะสูตรนี้นะคะอย่างที่เป้บอกเพื่อนๆสามารถดัดแปลงได้นะคะจะใช้เนยถั่วหรือเนยแอลมอนด์ก็ได้นะคะจะใส่เมเปิลไซรัปหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะช็อกโกแลตก็จะใช้แบบไหนก็ได้ตามชอบนะคะสูตรนี้จริงๆแล้วเพื่อนๆที่ทานคีโตก็ทานได้เลยนะคะเนี่ยหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำไปเก็บใส่กล่องนะคะให้เพื่อนๆลองกล่องขนมนะคะด้วยกระดาษไขก่อนเนาะหลังจากนั้นก็ให้นำไปแช่ในช่องฟรีซนะคะหรือว่าจะนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้ค่ะแต่ถ้าเรานำไปใส่ช่องฟรีซเนี่ยก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะเวลาจะรับประทานก็เอาออกมาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะให้นิ่มนะคะเสร็จแล้วนะคะขนมคลีนของเรามาดูหน้าตากันเลยค่ะ texture ก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะมีความมันของเนยถั่วนะคะมีความหวานเล็กน้อยจาก maple syrup เป็นอะไรที่เข้ากันมากๆนะคะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะเป้มีเคล็ดลับดีๆหรือความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับทำขนมด้วยแป้งอัลมอนด์มาฝากท้ายคลิปนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีมีวันที่ดีแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะประโยชน์ของแป้งอัลมอนด์นะคะที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะที่อยากจะให้ลองแล้วก็มีประโยชน์มากมายนะคะเพราะว่าแป้งอัลมอนด์เนี่ยก็คือแป้งที่ได้จากการบดเมล็ดอัลมอนด์ให้เป็นผงนะคะโดยมีขั้นตอนคือการนำเมล็ดอัลมอนด์เนี่ยไปลวกในน้ำเพื่อแกะเปลือกภายนอกออกจากนั้นจึงนำเมล็ดไปบดและร่อนเพื่อให้ได้แป้งอัลมอนด์ที่มีความละเอียดมีลักษณะคล้ายแป้งสาลีสามารถนำมาใช้ประกอบอาหารเมนูต่างๆได้นะคะแล้วก็แป้งอัลมอนด์เนี่ยก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการมากๆด้วยนะคะคุณค่าทางโภชนาการของแป้งอัลมอนด์นะคะในแป้งอัลมอนด์1ออนเนี่ยจะมีคุณค่าทางโภชนาการดังต่อไปนี้นะคะพลังงานเนี่ย163กิโลแคลอรี่ไขมัน14กรัมโปรตีน6กรัมคาร์โบไฮเดรต6กรัมใยอาหาร3กรัมวิตามินอ e ี35%ของปริมาณที่ควรได้รับในแต่ละวันแมงกานีส 31% ของปริมาณที่ควรได้รับในแต่ละวันแมกนีเซียม 19% ของปริมาณที่ควรได้รับในแต่ละวันนอกจากนี้ยังมีวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆนะคะเช่นทองแดงฟอสฟอรัสธาตุเหล็กวิตามิน B2 วิตามิน B9 และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆที่ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะทีนี้เรามาดูประโยชน์ของแป้งอัลมอนด์ต่อสุขภาพของเรากันนะคะแป้งอัลมอนด์เนี่ยดีต่อสุขภาพหัวใจดีต่อการควบคุมน้ำตาลในเลือดปราศจากกลูเตนดีต่อสุขภาพลำไส้ค่ะแต่ก็ยังมีข้อควรระวังในการบริโภคแป้งอัลมอนด์อยู่นะคะเพราะว่าแป้งอัลมอนด์เนี่ยมีระดับสารยับยั้งเอนไซม์นะคะในปริมาณที่ค่อนข้างสูงการรับประทานแป้งอัลมอนด์ในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ยอาจทำให้เกิดอาการอาหารไม่ย่อยและปวดท้องได้นะคะดังนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดจึงควรรับประทานแต่พอดีค่ะและกินอาหารให้หลากหลายได้สารอาหารที่ครบถ้วนเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ